แพนด้าคุยเก่งจังเลยเนี่ยแม่เขาถามแพนด้าเป็นคนหรือเป็นแมวเนี่ยอ๋อแมวร้องแมวดิแมวแมวใช่เหรออ๋อเป็นแมวนะคะทุกคนนะเนาะไม่ใช่คนเหรอแมวอ๋อไหนสอนใครอยากเข้าโรงเรียนกับแพนด้าบ้างเนี่ยพี่ด้าจะสอนคุยไหมลูก